ลองให้กินอาหารลูกสุนัขครั้งแรกท่าทางจะติดใจน่าดู หัวจุ้งขนาดนี้ ไอตัวไม่กินก็ไม่รู้เรื่องแล้วมันอร่อยนี่เขากินกันเต็มนี่ไม่กินเหมือนเขานะอร่อยไหมล่ะ